สวัสดีค่ะมาถึงตอนที่10ตอนสุดท้ายของ JP on the go ในไอซ์แลนด์กันแล้ววันนี้เราจะขอเล่าเป็น Tips and Tricks ในการเที่ยวไอซ์แลนด์นะพร้อมๆกับการเที่ยววันสุดท้ายของเราไปด้วยนะคะเช้านี้เรายังอยู่กันใน Golden Circle นะคะอยู่ที่เมืองลอกาแวตนะแล้ววันนี้เราก็จะเที่ยว Golden Circle กันต่ออีกหน่อยนึงแล้วก็แพลนเดิมคือจะเที่ยวแถวแหลมเรกจาเนสนะคะแล้วดึกๆค่อยบินกลับจากเคปลาวิกเริ่มต้นด้วยเรื่องกองทัพเดินด้วยท้องนะคะทิป number 1 เรื่องอาหารนะราคาสูงจริงๆค่ะแม้แต่คนยุโรปและที่เขามาเที่ยวไอซ์แลนด์เขาก็ยังถือว่าที่ไอซ์แลนด์เนี่ยอาหารราคาแพงนะที่เรากินบ่อยที่สุดแล้วก็ราคาถูกที่สุดในร้านเนี่ยก็จะเป็นฮอทดอกค่ะราคาอันนึงก็จะตกเริ่มต้นประมาณ150 บาทขึ้นไปนะที่กินบ่อยอีกอย่างก็คือ fish and chip เพราะว่าเขาเป็นประเทศเป็นเกาะอยู่กลางทะเลนะปลาก็จะคุณภาพดีนะคะแล้วก็อีกอย่างก็คือสเกียร์นะสเกียร์เป็นเหมือนคล้ายโยเกิร์ตมากๆแต่มีโปรตีนสูงนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ลักษณะเฉพาะของไอซ์แลนด์แล้วก็ขนมอันนี้เวเฟอร์ช็อกโกแลตอันนี้อร่อยค่ะผ่านถ้าเป็นดาร์กช็อกจะยิ่งดีนะคะถ้าพูดถึงน้ำอัดลมนะคะเขาจะมีน้ำอัดลมที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาอย่างหนึ่งชื่อยี่ห้อ Apple Sin ค่ะเป็นน้ำส้มโซดานะอร่อยอยู่แล้วก็มีแบบที่เป็นชูการ์ฟรีด้วยถ้าพูดถึงขนมที่เป็นขนมดีๆหน่อยก็จะเขาจะกินพวกนี้ค่ะปลาตากแห้งกันแต่รสชาติยังไม่ค่อยถูกปากเราเท่าไหร่เราว่าของไทยอร่อยกว่านะคะส่วนพวกแปลกๆเช่นเนื้อปลาฉลามเนื้อม้าเนื้อนกพัฟฟินงี้ไม่ได้กินนะคะไม่ได้ชิมแล้วก็เราก็มักจะทำอาหารกันเองแหล่งอาหารที่เราจะไปซื้อได้ก็คือซูเปอร์โดยเฉพาะยี่ห้อโบนัสนี่ก็เป็นที่ยอดฮิตของนักท่องเที่ยวอยู่แล้วนะคะเวลาเราทำอาหารเองเราก็อาจจะแพ็คไปเป็นอาหารกลางวันหรือกินกันตอนเย็นก็ได้แล้วก็มีอาหารที่ปรุงสุกบางส่วนค่ะอาหารสำเร็จรูปอย่างเงี้ยจากเมืองไทยพกไปถ้าเป็นกลุ่มปลาหอยอะไรเงี้ยพวกนี้ได้นะคะหรือถ้าใครไม่ได้พกมาข้าวไทยนะคะมีวางขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผลิตภัณฑ์ไทยก็จะมีเนี่ยค่ะยำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแต่ว่าอาจจะไม่มีรสต้มยำอะไรที่เราชอบกันเท่าไหร่ส่วนแกงเรานะคะก็ขนอาหารไปจากเมืองไทยนะพวกน้ำจิ้มพวกซอสอะไรทั้งหลายเนี่ยไปเยอะมากเพราะมันทั้งอร่อยถูกปากแล้วมันก็ประหยัดกว่าด้วยที่พักเรานะคะเขามีเขียนสถานที่แนะนำในริงโรดมาให้นะมาตรงนี้ที่พักเราใกล้ๆก็อยู่ตรงนี้บิดดาสกอตคอตเทจนะคะแล้วก็เมื่อวานเราไปทานมื้อเย็นกันที่ตรงนี้เลยมานิดนึงก็คือร้านที่มีไอติมกับมีบัวค่ะรีสอร์ทนะซึ่งมีเขาบอกว่าเป็น the best homemade ice cream มาได้ลองแล้วเช็คอันนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้เลยมาอีกนิดนึงไม่ไกลก็จะเป็นที่จอดรถของน้ำตกที่โด่งดังคือน้ำตก Royal Falls ค่ะที่เป็นน้ำตกสีฟ้าสวยๆเลยนะแต่อันนี้เดินค่อนข้างไกลเหมือนกันเราเลือกที่จะไม่เดินนะเพราะเขาว่าบอกว่าช่วงที่มันฝนตกเนี่ยทางเดินมันเป็นโคลนเป็นอะไรเละมากเหมือนกันนะคะก็อันนี้ไม่ได้ไปนะมีคนไทยรีวิวเยอะละใครอยากดูรีวิวของคนอื่นๆก็น่าจะได้ซึ่งที่จอดเนี่ยเลยร้านไอติมไปไม่ไกลนะคะน่าจะเซิร์ช Google Map ก็น่าจะได้อยู่นะตรงนี้ร้านไอติมนะคะแล้วก็นี่เป็นอันนี้เป็นที่จอดรถบัวฟอสนะคะขับเลยไปอีกนิดหน่อยก็จะเป็นไฮไลท์อันหนึ่งก็คือไกเซอร์ฮอตสปริงเดี๋ยววันนี้เราไปกันนะคะตรงนี้มีเขาบอกว่ามีโบสถ์กับมีป่าที่สวยงามนะอาจจะไม่ได้เดินเข้าไปดูค่ะมีไกเซอร์นะขับไปแล้วเราก็จะไปอันนี้ The Goo Falls หรือว่า Golden Waterfall นะคะที่เขาแนะนำอันนี้บอกว่าห้ามพลาดเลยนะคะ Must See Spot นะเขาบอกเป็นแคนยอนตรงนี้ Must See Spot เราก็เลยจะมาร์คเพิ่มตรงจุดนี้ชื่อมันเหมือนจะเป็นบัวอะไรสักอย่างเหมือนกันแสดงว่าเราว่ามันน่าจะเป็นแคนยอนที่มีน้ำสีค่อนข้างฟ้าค่ะเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันแล้วเราก็จะลงจาก Golden Circle เนาะมาที่ตรงนี้คาเฟ่ตรงนี้เขาก็แนะนำเช่นกันคาเฟ่มิกะ Best Place นี่อันนี้นะคะจริงๆคาเฟ่มิกะตรงนี้จะมีข้างๆกันที่ดังอีกอย่างหนึ่งคือฟาร์มมะเขือเทศที่เป็นปลูกมะเขือเทศในเรือนกระจกแล้วก็มีอาหารให้ทานแต่ว่าข้างๆก็คือฟาร์มมะเขือเทศเนี่ยมันต้องจองเยอะจองนานแผนที่ที่เราใช้ดูทิศทางเวลาขับรถมากที่สุดนะคะก็จะเป็น Google Map นะซึ่งมีความแม่นยำอยู่พอสมควรแต่ก็ที่เรารีวิวไว้ในคลิปนะคะบางทีอาจจะมีเรื่องว่า
มันพาไปทางที่สั้นที่สุดแล้วมันเป็นทางลูกรังซึ่งขับได้ช้าอะไรประมาณนี้แล้วก็อีกแอปหนึ่งก็คือ safetravel.is เนี่ยนะคะเป็นแอปก็มีเป็นเว็บก็มีนะอันนี้จะบอกสภาพถนนว่ามีเปิดมีปิดตรงไหนยังไงนะคะหรือว่ามีหิมะมีถนนลื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อีกอันนึงคือถ้าอ่านชื่อออกนะ Faro and Vidua อะไรประมาณนี้ถ้าหาเจอใน App Store มันจะบอกทั้งเรื่องของ road condition เหมือน Safe Travel ค่ะแล้วก็บอกเรื่องอากาศสภาวะอากาศด้วยจุดหมายแรกที่จะพาไปวันนี้เป็นจุดต้นกำเนิดของคำเรียกน้ำพุร้อนที่พุ่งขึ้นไปบนฟ้านะคะหรือที่เราเรียกกันว่าไกเซอร์นั่นเองจุดที่เดินใกล้ที่สุดของการดูไกเซอร์เนี่ยจะเป็นไกเซอร์พาร์กิ้งนะคะใน Google Map แต่ว่าถ้าเราเห็นทางเข้าที่เป็นอาคารใหญ่ๆเนี่ยมันจะไปใกล้ไกเซอร์อันออริจินัลที่เขาไม่ได้พุ่งไม่ได้แอคทีฟแล้วที่นี่ก็ไม่ให้บินโดรนนะคะถ้าใครติดตามเรามาหลายตอนแล้วอาจจะพบว่าที่เที่ยวดังๆทั้งหลายเนี่ยแทบจะไม่ให้บินโดรนกันเลยนะคะทั้งหมดของอุทยานแห่งชาติทั้งหมดทั้งประเทศเลยด้วยที่เราจะได้บินก็เลยโดยมากก็จะเป็นที่พักเรานะคะหรือว่าที่เที่ยวแถบทางเหนือที่มันไม่ได้โด่งดังมากเป็นที่จุดแวะริมถนนอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่จะได้บินกฎอื่นๆที่เขาห้ามก็คือห้ามบินรบกวนสัตว์นะคะทั้งนกทั้งสัตว์ฟาร์มปศุสัตว์อย่างเงี้ยแล้วก็ห้ามรบกวนคนคือห้ามบินเหนือหัวของคนด้วยเหมือนกันสมัยก่อนถ้าไกเซอร์ยังแอคทีฟอยู่เนี่ยออริจินอลของมันไกเซอร์เคยพุ่งได้ถึง 70-80 เมตรแต่ว่าที่อเมริกามีอันที่ใหญ่สูงที่สุดคือ Steamboat ได้ถึง 90-120 เมตรแต่ว่าตอนนี้ที่เราเห็นก็คือ Stop Pool ที่ยังแอคทีฟสูง 25-35 เมตรเขาปะทุบ่อยนะคะเดี๋ยวเราไปหาที่ดูน้ำพุร้อนที่เป็นต้นกำเนิดของคำว่าไกเซอร์เนี่ยตอนนี้มันไม่แอคทีฟแล้วนะคะแต่ว่าเขาก็ยังอยู่ในบริเวณนี้นะเราสามารถเดินไปดูได้มันก็จะเป็นบ่อที่มีควันขึ้นมาเฉยๆไม่มีน้ำพุพุ่งขึ้นมานะคะส่วนอันที่ปะทุอยู่ตรงนี้มีชื่อว่า Stock Pool ค่ะมันปะทุประมาณทุกๆ5 นาทีถึง 10 นาทีค่ะแต่บางทีก็ปะทุเบาบางทีก็ปะทุแรงนะอย่างอันเนี้ยอันจิ๊ดเดียวเองนะคะส่วนเรารอดูอยู่3อันสุดท้ายก็น่าจะแรงสุดละตามนี้ค่ะขออภัยในการกะความสูงน้ำพุไม่ถูกนะคะมียอดขาดไปบ้างก่อนจะกลับนะคะเราก็มาแวะดูไกเซอร์กันนิดนึงใครมาที่นี่ก็อย่าลืมนะอย่าลืมมาสนใจประวัติศาสตร์ของเก่ากันนิดนึงค่ะถึงแม้เขาจะไม่แอคทีฟแล้วนะอย่าทิ้งให้น้องเดียวดายนะคะตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปกูฟอสนะคะกูฟอสก็คือกูก็คือโกนะคะเป็นน้ำตกที่เรียกว่าเป็นสีทองมันมีคุณค่าหลายๆอย่างทางประวัติศาสตร์เดี๋ยวเราจะไปเล่าให้ฟังกันตรงนั้นละกันว่าทำไมมันถึงเป็น Golden Waterfall ตรงกูฟอสก็จะมีห้องน้ำมีขายซูวีเนียร์มีร้านอาหารอะไรอย่างนี้นะคะที่ไอซ์แลนด์เนี่ยเราจะมาเจอห้องน้ำแล้วหญิงไม่เข้าหรือว่าจะมาบูลลี่คนที่เข้าห้องน้ำบ่อยไม่ได้นะคะเพราะว่าห้องน้ำเนี่ยบางทีมันห่างกันมากๆเราไม่ค่อยรู้หรอกเกิดอุบัติเหตุไปถึงที่นี่แล้วคิดว่ามีแต่ว่าห้องน้ำปิดอย่างเงี้ยทำยังไงล่ะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเจอห้องน้ำที่ไหนให้เข้าไว้ก่อนแล้วก็แพลนดีๆนะเพราะบางทีบางที่โดยเฉพาะภาคเหนือทางริงโรดทางภาคเหนือของประเทศนะคะห้องน้ำมันหายากอยู่นะที่เราสามารถเข้าห้องน้ำได้ที่ไอซ์แลนด์หลักๆก็คือปั๊มน้ำมันนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตที่เที่ยวดังๆมักจะมีห้องน้ำแล้วก็อาจจะเป็นร้านอาหารนะคะมาดูที่ของฝากกันบ้างจริงๆแล้วร้านขายของฝากตามสถานที่เที่ยวเนี่ยเขามีอะไรกุ๊กกิ๊กน่ารักขู่มากเลยนะคะไม่แพ้พวกแถบญี่ปุ่นหรืออะไรอย่างนี้เลยล่ะแต่ว่าเราไปดูราคากันนิดนึงดีกว่าอย่างของฮิตอันนี้นะคะที่เป็นพวกงานนิตติ้งนะคะไปดูราคากันสักนิดนึงพวกหมวกสารหมวกถักเนี่ยสวยนะคะของที่นี่แต่ก็แพงเหมือนกันนี่ก็ใบหนึ่งประมาณเกือบ 1,000 บาทนะ 3,500 โครน
ถ้าเป็นแบบนี้ก็ประมาณนั้น 3,490 เห็นราคากันแล้วก็คงจะรู้ว่ามันแพงนะคะเราก็เลยได้เป็นแมกเนตมาฝากตัวเอง1 อันนะคะถ้าใครมีเพื่อนมาไอซ์แลนด์แล้วไม่ได้ของฝากก็อย่าได้น้อยใจไปเลยนะคะได้ยินเสียงลมอันนั้นกันใช่ไหมคะนั่นแหละลมไอซ์แลนด์นะคะนอกจากอากาศที่นี่จะเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วเนี่ยยังมีความรุนแรงมากอีกด้วยนะคะโดยเฉพาะลมเนี่ยเขาบอกว่าในภาษาไอซ์แลนด์ยังมีคำอธิบายลมเนี่ยเป็น100 คำเป็นร้อยคำเลยค่ะเพราะฉะนั้นเวลามาไอซ์แลนด์ต้องเตรียมเสื้อผ้าให้เหมาะนะคะบางทีเราอาจจะเจอได้ทั้งหนาวทั้งฝนทั้งหิมะในวันเดียวกันเลยเรื่องลมนะคะอันดับแรกมันก็จะทำให้เราหนาวนะคะทำให้เราปลิวเวลาที่เราเดินหรืออะไรเงี้ยอาจจะมีแบบลำบากหรือว่าสะดุดทำให้ตกเขาได้นะคะแล้วก็เรื่องตาด้วยบางคนมีปัญหาถ้าแบบเจอลมแรงๆมีเป็นต้อลมกลับมาเพื่อนเรามีเป็นต้อลมไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเรื่องลมมากๆแล้วก็ต้องดูแลรถดีๆค่ะเวลาเปิดประตูรถนะเวลาลมแรงแล้วเราต้องเปิดประตูรถต้องจับประตูรถไว้เสมอนะคะเพราะบางทีประตูรถเนี่ยถึงขั้นหลุดได้เลยแต่อย่างไรก็ตามนะคะเราไม่อยากให้คุณกลัวอากาศที่มันรุนแรงจนพลาดโอกาสที่จะได้มาเห็นธรรมชาติที่มันยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่จริงๆสำหรับไอซ์แลนด์นะคะแล้วก็ธรรมชาติที่เนี่ยมันเพียวมันบริสุทธิ์มากๆคือคนไอซ์แลนด์เนี่ยก็พยายามจะรักษาให้ธรรมชาติมันอยู่ในสภาวะเดิมมากที่สุดหลังจากเราเที่ยวที่นี่มาหลายวันเราก็พยายามจะสังเกตเห็นเรารู้สึกได้เองว่าเขาพยายามจะไม่ไปอินเวดไม่ไปรุกรานธรรมชาติอะค่ะให้มากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยบางที่เนี่ยเขาก็จะไม่ได้สร้างที่กั้นที่มันถาวรหรือแบบอาจจะมีแค่เชือกบางๆกั้นแล้วบอกว่าอันตรายนะอย่าผ่านนะอะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะต้องเชื่อฟังแล้วก็ดูแลตัวเองนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยเลือกที่จะแบบเดินออกไปในเขตที่เขาห้ามหรือว่าขับรถเข้าไปในเขตที่เขาห้ามแล้วธรรมชาติเนี่ยมันก็จะสอนให้เราน้อมน้อมค่ะเพราะว่าธรรมชาติก็จะบอกเราว่าเขาห้ามก็อย่าทำนะคะเพราะว่าเราจะเห็นข่าวหลายๆครั้งนะคะเวลาเราไปตามข่าวของต่างประเทศหรือในไอซ์แลนด์เนี่ยมันจะมีคนเสียชีวิตโดยมากก็คือจากการที่เข้าไปในที่ท่องเที่ยวที่เขาห้ามหรือว่าที่ที่มันยังมีน้ำแข็งปกคลุมแล้วก็ตกเขาเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเยอะเลยถ้านิทานปลาเลยก็คือมีคนแบบหวงสมบัติพอตายแล้วเอาทองมาโยนเข้าไปหวังว่าจะได้ไปใช้ใน afterlife อะไรอย่างนี้แต่ว่าอีกแง่หนึ่งก็คือเป็นคุณค่าของไอซ์แลนด์จริงๆคือ gold เป็นคุณค่าเป็นทองคำของเขาเพราะว่าเป็นน้ำตกที่กระตุ้นการอนุรักษ์ธรรมชาติเขาเคยเห็นว่าน้ำตกนี้แรงมากจนอยากจะเอาไปทำเขื่อนสร้างโรงงานไฟฟ้าแต่ว่าเจ้าของที่อ่ะเขาก็ไฟตั้งแต่รุ่นพ่อเสร็จเหมือนโดนหลอกไม่รู้โดนหลอกยังไงกลายเป็นเซ็นสัญญาให้ทำเขื่อนละลูกสาวก็เลยต้องไฟต่อต้องแบบมาหาทนายมาช่วยกันเพื่อแบบเอาคืนมาค่ะแล้วก็สุดท้ายก็สำเร็จแต่ว่าลูกสาวคนนั้นก็ตายก่อนที่จะได้กลับมาเป็นของเขาแล้วตอนนี้เป็นสมบัติแล้วตอนนี้ก็เป็นน่าจะเป็นของชาติไปแล้วค่ะแล้วก็ทนายคนที่ช่วยต่อสู้ก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของไอซ์แลนด์แยกซ้ายไปตามป้ายฟูเดียนะคะไปถนนเส้น30นะไปดูแคนยอนที่พักเราบอกว่ามัสซีทุกคนอาจจะเคยได้ยินนะคะว่าใน Golden Circle เนี่ยมันมี Blue Falls ที่เป็นน้ำตกสีฟ้านะคะอันนี้เรามาแคนยอนที่เป็นน้ำสีฟ้าอยู่ใน Golden Circle เหมือนกันอาจจะเพราะว่าน้ำแถวนี้มันมีแร่ธาตุเหมือนกันละมั้งคะจากที่จอดนะคะเดินมานิดเดียวค่ะ50 เมตรก็จะถึงแคนยอนตรงนี้นะคะคิดว่าอาจจะเป็นน้ำที่มาจากสายเดียวกับ Blue Falls ก็ได้นะคะเป็นแคนยอนสีฟ้าเลยใครอยากจะตามมาเที่ยวแคนยอนแห่งนี้นะคะพิมพ์ชื่อที่เราขึ้นไว้ให้เนี่ยใน Google Map นะคะมาได้ตรงที่เลย
ที่นี่ยังเป็น hidden gem มากๆนะคะต้องมากับ local guide จริงๆถึงจะได้มานี่โชคดีที่พักเราเขาแนะนำนะคะเห็นน้ำสีสวยๆเลยขอพูดถึงเรื่องน้ำที่ไอซ์แลนด์นะคะก็แน่นอนเขาเป็นแหล่งน้ำอยู่แล้วเนาะเพราะเขามีทั้งน้ำตกมีเกลเชียร์มีน้ำร้อนน้ำพุร้อนเนี่ยเต็มไปหมดค่ะในส่วนของน้ำดื่มเนี่ยน้ำที่เป็นน้ำพุบางที่เขาก็เอามาบรรจุขวดขายเราได้เลยนะคะแล้วก็น้ำประปาเขาก็เป็นน้ำประปาที่กรอกดื่มได้ทันทีแต่ว่าในบางเมืองนะที่มีพลังงานความร้อนใต้ดินน้ำประปาเขามักจะมีกลิ่นนิดๆเหมือนกลิ่นซัลเฟอร์ค่ะเราก็อาจจะใช้การต้มก็พอจะช่วยลดกลิ่นได้นะไม่รู้มองเห็นกันหรือเปล่านะคะอันนี้จะให้ดูฝูงม้าที่ยืนอยู่รวมตัวกันอยู่ทางซ้ายมือนะคะแล้วก็ยังมีจริงๆมีแม่ม้ากับลูกม้าที่กำลังวิ่งเล่นกันอยู่ด้วยมาพูดถึงสิงสารสัตว์ที่เราเจอกันที่นี่ดีกว่าส่วนมากเราก็จะเป็นม้านะคะที่อยู่ได้ทุกสภาวะอากาศคืออากาศหนาวอะไรเงี้ยม้าก็ยังอยู่ outdoor ได้แล้วก็ทนลมอะไรเงี้ยนะคะส่วนแกะเนี่ยเรามักจะเห็นในโรงเรือนเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะมันยังไม่ฤดูร้อนเขายังไม่ออกมากินหญ้านะแล้วก็เป็นพวกสัตว์เลี้ยงม้าแมวเลยนะคะแต่ว่าที่นี่อีกอย่างที่มีเยอะก็คือนกนะคะเขามีนกทะเลหลายสายพันธุ์มากๆแล้วก็มีนกที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาคือนกพัฟฟินใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่น่าร้อนนกพัฟฟินยังไม่มานกพัฟฟินจะมาประมาณเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะสำหรับสัตว์น้ำนะคะก็จะมีพวกปลาเยอะเลยใช่ไหมคะแล้วก็มีแมวน้ำนะมีซีลแล้วก็มีการไปดูปลาวาฬไปดูวาฬกันในมหาสมุทรได้ต้องเอาล่องเรือออกไปอะไรเงี้ยนะคะแต่ส่วนที่สัตว์ที่ไม่มีค่ะสัตว์ที่ไม่มีก็คือไม่มียุงกับไม่มีงูซึ่งก็ดูดีเนาะแต่แมลงก็จะมีแมลงอื่นที่กัดได้เช่นเขาเรียกว่าเป็นแมลงมิจินะคะเดี๋ยวเรากำลังมุ่งหน้าไปร้านที่เราจะทานอาหารกลางวันนะคะซึ่งมันอยู่ข้างๆกับร้านอันเนี้ยที่เป็นร้านที่มีปลูกมะเขือเทศในเรือนกระจกดังมากๆนะคะอันนี้เราไปอีกร้านข้างๆกันระหว่างทางเราขอลองพูดถึงการขับรถในไอซ์แลนด์กันหน่อยจะว่าการขับรถในไอซ์แลนด์ง่ายมันก็ง่ายนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถนนมันไม่ซับซ้อนมีถนนหลักเบอร์1ริงโรดเนี่ยรอบประเทศอยู่แทบจะเส้นเดียวอะค่ะการจะไปเที่ยวสถานที่ไหนเนี่ยมันก็แยกออกจากริงโรดเนี่ยบางทีส่วนมากก็เป็นถนนที่ไม่ซับซ้อนขนาดเล็กนะคะแต่ว่ามันอาจจะมีความยากตรงที่ถนนมันต้องขับชิดฝั่งขวาแล้วก็พวงมาลัยอยู่ซ้ายตรงกันข้ามกับที่ไทยเนาะแล้วก็มันก็จะมีกฎการจราจรพิเศษนิดหน่อยเช่นทุกคนในรถต้องคาดเข็มขัดนิรภัยเสมอนะคะความเร็วในการขับเขาก็สตริกนะในเมืองเนี่ยไม่เกิน50กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ถ้านอกเมืองถนนลาดยางก็90กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าเป็นถนนลูกรังก็จะประมาณ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วกฎที่ต่างจากเมืองไทยที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือรถทุกคันต้องเปิดไฟหน้าตลอดเวลาทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะแล้วก็ลักษณะการเข้าสี่แยกไฟแดงเนี่ยจะน้อยกว่าวงเวียนนะคะส่วนมากเขาจะใช้วงเวียนเราก็ต้องฝึกเข้าวงเวียนให้คล่องต้องวนไปทางขวานะแล้วเวลาจะออกจากวงเวียนต้องเปิดไฟเลี้ยวเสมอนะคะแล้วก็ให้สิทธิ์รถคันที่อยู่ทางเลนซ้ายของเราเนี่ยเป็น priority แรกด้วยมาถึงร้านกันแล้วร้านที่เราจะทานกันวันนี้นะคะมีชื่อว่า Restaurant Mika ร้านนี้เราจองไว้ล่วงหน้านะคะเขามีโต๊ะเตรียมไว้ให้สลัดแลงกูสตีนสลัดนี่พาสต้าเด็กนะคะน่ากินมากเลยพาสต้าเส้นสดหรือเปล่าเนี่ยน่าดูแบบนี่พิซซ่าจานถัดใหญ่โอ้นี่มาร์การิต้าใช่ไหมคะอันนั้นสั่งนี่เปปเปอโรนีอาหารอร่อยทุกอย่างเลยนะคะพาสต้าก็เป็นพาสต้าเส้นสดตัวพิซซ่าก็แป้งนุ่มแล้วก็ชีสหอมมากสลัดกุ้งก็น้ำสลัดหอมกุ้งย่างมาหอมเลยอร่อยไก่ซูวีด้วยโหไก่ที่ดูเหมือนไม่น่าจะมีอะไรก็ยังเป็นไก่ซูวีตะกี้ว่าเจ้าแจวลงมาแต่ก็เกรงใจเขาเดี๋ยวลองแบบของเขาก่อนช็อกโกแลตเขาให้ช็อกโกแลต
การใช้เงินที่นี่นะคะเขาใช้บัตรเครดิตจ่ายได้เกือบทุกอย่างเลยไม่ว่าจะบัตรเครดิตหรือเดบิตเนี่ยนะคะแม้แต่ที่พักโฮมสเตย์ที่มีเล็กๆมีไม่กี่ห้องเขาก็ยังรับบัตรเครดิตได้แล้วก็ที่มีปัญหาเนี่ยก็มีที่ปั๊มน้ำมันค่ะที่บอกว่าต้องเป็นการ์ดที่มีพิน4ตัวเราก็อุตส่าห์ไปสมัครบัตร Travel Card ที่มีพิน4ตัวมาแล้วก็ไม่รู้ทำไมใช้ไม่ได้เหมือนกันก็ต้องไปซื้อบัตรพรีเพดของปั๊มมาเติมแทนนะคะแล้วก็สำหรับกลุ่มเราเนี่ยเราอยากมีเงินสดพกติดตัวไว้บ้างเพื่อความอุ่นใจเราก็นำเงินยูโรมาแลกเป็นเงินครูน่าไอซ์แลนด์ครูน่าที่สนามบินค่ะแล้วใครที่แลกเงินสดเราอยากให้แลกให้พอดีนะคะอย่าให้ต้องแลกกลับถ้าเงินเหลือแล้วแปลงไปแปลงมามันก็น่าจะเสียเรทแล้วก็เสียเวลาด้วยนะคะเชฟให้ชิมช็อกโกแลตฟรีแล้วก็ติดใจนะคะเลยมาอุดหนุนเขาซะหน่อยเขาเป็นแบบดูเป็นช็อกโกแลตเทียมืออาชีพทีเดียวออกจากร้านแล้วเราก็ขับออกจาก Golden Circle นะคะมุ่งหน้าไปทางที่จะไป Reykjanes Peninsula นะตอนนี้ขับมาแถวๆแหละ Reykjanes ทางที่จะไปบูรากูนเนี่ยนะคะฟ้าขาวหมดเลยฝนตกเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนแผนเดี๋ยวจะขับไปดูแถวๆบูรากูนก่อนว่าเป็นยังไงแถบนี้น่าจะเป็นภูเขาไฟอันที่ระเบิดไปล่าสุดที่ไปล่าสุดเมื่อช่วงโควิดตอนนี้เหลือเป็นแค่ทุ่งลาวาเฉยๆดับไปแล้วโอ้ลมแรงรถสั่นเลยตะกี้ที่เห็นรถโครงๆนี่คือรถสั่นจากลมนะคะเพราะฉะนั้นเช่ารถเนี่ยเป็นวิธีที่สะดวกที่สุดในการเดินทางเที่ยวไอซ์แลนด์แล้วเราอยากให้คุณทุ่มเทยอมจ่ายเต็มที่กับมันนิดนึงนะคะก็คือ1ก็คือเช่ารถให้มันขนาดใหญ่พอให้คนนั่งสบายให้มีกับที่สำหรับกระเป๋าเพียงพอนะคะแล้วก็ควรจะเป็นรถ 4 wheel drive นะถ้าเป็นไปได้เผื่อว่าถ้าเราขับรอบริงโรดทั้งหมดมันมีถนนชันมีถนนที่สภาพไม่ค่อยดี 4 wheel drive ก็จะปลอดภัยกว่าค่ะแล้วก็ประกันที่มากับรถอะที่เขาให้ซื้อเพิ่มอะซื้อแบบแพงสุดจัดเต็มไปให้หมดเลยนะคะเพราะว่าเราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะประตูหลุดพายุทรายอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้เสมอนะคะที่บูรากูนนะคะลมแรงมากเป็นโชคดีของเราแล้วนะคะที่วันนี้เราไม่ได้จองบลูลากูนไว้เพราะว่าถ้าใครอยากจะมาแช่น้ำอุ่นที่บลูลากูนเนี่ยต้องจองล่วงหน้านะแล้วจองนานด้วยเราไม่รู้เลยว่าสภาพอากาศวันนั้นจะเป็นยังไงดูจากสภาพอากาศวันนี้แล้วคือเราเดินยังยากเลยค่ะลมแรงมากแล้วก็มีฝนหนาวมากเลยเราก็เลยแค่เดินดูน้ำสีฟ้าๆของบลูลากูนจากข้างนอกนะคะถึงแม้จะพลาดไม่ได้มาแช่น้ำร้อนที่บลูลากูนนะคะแต่ว่าเราเคยไปที่อื่นมาแล้วที่หนึ่งจำได้ไหมในทริปของเราก็การมาแช่น้ำอุ่นมาแช่น้ำร้อนเนี่ยมันเป็นวิธีการอาบน้ำแบบสไตล์ไอซ์แลนด์นะคะซึ่งเราก็อยากให้คุณมาลองสักครั้งหนึ่งแหละเวลาที่ได้มาเที่ยวไอซ์แลนด์จะเป็นที่ไหนก็ได้นะซึ่งแทบทุกเมืองเลยค่ะเขาจะมีบ่อน้ำร้อนมีที่อาบน้ำที่แช่น้ำร้อนของเมืองนั้นๆอยู่ลองหาข้อมูลดูได้บูรากูนมันก็จะเป็นอันที่แพงที่สุดนะคะแต่มันก็เหมือนเป็นที่คนฮิตที่สุดนั่นแหละด้วยสภาวะอากาศตอนนี้นะคะทำให้เราต้องล้มเลิกแผนที่เราจะไปเที่ยวแถว Reykjanes Peninsula ที่อื่นๆแล้วก็ไปหลบหนาวหลบฝนในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเพื่อละลายเงินครูน่าที่เหลือของเราด้วยช้อปปิ้งจนหมดตัวแล้วก็ได้เวลาไปทานอาหารเย็นกันนะคะดูซิเราไปร้านเด็ดอะไรนี่นะคะสุดท้ายมื้อสุดท้ายมาตายที่ KFC เด็กๆดีใจมาก เด็กๆชอบมากเพราะร้านอาหารไทยเราปิดก็เลยได้ KFC นะคะวันมีแบบไก่สไปซี่ซึ่งรสจัดแบบไทยเลยถ้าใครอยากลองสั่งที่มันเหมือนเป็นฮอตวิงนะคะตอนแรกจะไปทานร้านอาหารไทยนะคะขับไปถึงหน้าร้านแล้วปรากฏว่าร้านเขาปิดก็เลยต้องมา KFC นะมีข้อมูลสนุกๆอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับไอซ์แลนด์ก็คือไม่ต้องมองหาแมคโดนัลด์ที่นี่นะคะเขาไม่มีแมคโดนัลด์ในประเทศไอซ์แลนด์
เดี๋ยวเราจะขับรถไปคืนตรงที่เดิมนะคะที่สนามบินนะคะโดยที่เราก็สามารถจอดไว้แล้วก็เอากุญแจไปดรอปที่ออฟฟิศเขาได้เลยแต่อย่าลืมต้องเติมน้ำมันก่อนจะคืนรถด้วยนะคะให้เต็มถังนะก็พูดถึงเรื่องการเติมน้ำมันกันนิดนึงก็การเติมน้ำมันในไอซ์แลนด์เป็นการแบบบริการตัวเองนะคะเหมือนหลายๆประเทศในยุโรปก็ต้องฝึกกันนิดหน่อยสำหรับคนไทยนะคะแล้วก็ใช้บัตรในการเติมนะไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตซึ่งเราใช้ไม่สำเร็จนะคะก็เลยต้องไปซื้อบัตรพรีเพดของปั๊มมาเติมแทนนะน้ำมันของประเทศไอซ์แลนด์มีอยู่แค่2แบบนะคะคือเบนซินกับดีเซลเบนซินเป็นสีเขียวดีเซลเป็นสีดำนะคะก็ต้องดูว่ารถเราให้เติมชนิดไหนเติมให้ถูกชนิดนะคะราคาเนี่ยใกล้เคียงกันราคาลิตรละประมาณ80กว่าบาทนะคะตอนที่เราไปก็ถือว่าเป็นราคาน้ำมันที่แพงโหดทีเดียวแล้วก็ตอนที่จะคืนรถอะค่ะที่สนามบินอะเราสามารถไปเติมปั๊มที่เป็นตรงเมืองเคปฟลาวิกก็ได้นะคะส่วนที่เป็นเมืองอะมันจะห่างจากสนามบินประมาณสัก 5-6 กิโลเมตรซึ่งขับมาเนี่ยน้ำมันเราจะยังขึ้นว่าเต็มอยู่นะคะเขาบอกว่าปั๊มที่แบบอยู่ชิดสนามบินมากๆใกล้มากๆเนี่ยมันจะแพงมากค่ะตอนนี้เราคืนรถเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เดินกลับไปที่เทอร์มินัลนะคะอาคารที่เห็นทางด้านขวาในวิดีโอนะคะลืมบอกไปว่าตะกี้เราไปดรอปคนบางส่วนกับกระเป๋าสัมภาระเนี่ยที่เทอร์มินัลก่อนแล้วค่อยวนมาคืนรถนะคะจะได้ไม่ต้องลากกระเป๋าหนักๆจนจะกลับอยู่แล้วลืมเล่าเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตที่นี่ให้ฟังนะคะสำหรับอินเทอร์เน็ตส่วนมากเราก็คือใช้เป็นซิมใช่ไหมคะซิมเนี่ยเรามีซื้อซิมใน Shopee เป็นซิมยุโรปคือซิมที่ครอบคลุมทั้งยุโรปเลยค่ะก็อันนี้ก็สัญญาณดีใช้ได้เลยนะแล้วก็ราคามันค่อนข้างถูกกว่าซิมที่เรามาซื้อที่ไอซ์แลนด์นะคะเพราะว่าเราก็อยากจะมีซิมที่เป็นของประเทศเขาแน่ๆแล้วแบบให้สัญญาณมันดีๆอะไรเงี้ยแต่โดยสรุปแล้วเราว่าสัญญาณก็ครอบคลุมพอๆกันจะมีบางช่วงที่แบบอยู่ในที่ชนบทอะสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็จะขาดหายไปบ้างเพราะฉะนั้นเวลาเราดู Google Map อะมันก็อาจจะมีช่วงที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตแนะนำให้โหลดเป็นแผนที่ออฟไลน์มาไว้ด้วยในมือถือนะคะแล้วก็พออินเทอร์เน็ตที่อื่นๆเราก็ใช้ของที่พักนะที่พักทุกที่เลยไม่ว่าจะขนาดเล็กขนาดใหญ่โฮมสเตย์อะไรเงี้ยมี Wi-Fi ให้ฟรีแล้วก็สัญญาณดีค่ะแล้วปลั๊กไฟที่จะใช้ในไอซ์แลนด์จะหน้าตาเป็น2ขากลมแบบนี้นะคะกำลังจะต้องบอกลาประเทศไอซ์แลนด์กันแล้วใครที่ยังมีความสงสัยเรื่องอาหารเรื่องเสื้อผ้านะคะเรามีคลิปจัดกระเป๋ามาที่นี่ให้ดูด้วยนะคะเผื่อยังไม่ได้ดูกันนะแล้วก็คลิปไอซ์แลนด์บอกเลยว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ประทับใจมากธรรมชาติที่นี่มันบริสุทธิ์มันยิ่งใหญ่จริงๆอยากให้ทุกคนได้ลองตามมาเที่ยวนะคะหรือถ้าไม่มีโอกาสได้มานะดูคลิปเราไปพลางๆก่อนก็ได้แล้วก็โอกาสหน้าทริปใหม่หวังว่าทุกคนจะมาติดตาม JP on the go กันเหมือนเดิมนะคะคลิปนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามกันมาจนท้ายคลิปเลยนะคะใครมีข้อสงสัยอะไรทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์ก็ได้หรือจะไปถามในเพจก็ได้ถามหลังไมค์ใน Facebook Messenger ก็ได้นะคะเราก็จะพยายามตอบพยายามให้ข้อมูลเพื่อจะเป็นประโยชน์กับคนที่อยากจะมาเที่ยวเหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะไปแล้วนะ